สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hit Team Channel นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะครับจากที่เราหลายๆคนนะครับที่ตั้งตารอนะครับในเรื่องของตัว Joomla เวอร์ชัน4นะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับตัว Joomla เวอร์ชัน4นะครับได้ถูกทำการปล่อยออกมาแล้วนะครับอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนณตอนนี้เนี่ยก็กำลังนะครับทดลองนะครับไม่ว่าจะเป็นทดลองการติดตั้งนะครับหรือว่าการอัปเกรดเว็บไซต์ของตัวเองนะครับบางคนก็อาจจะสามารถอัปเกรดได้บางคนก็อาจจะเกิดปัญหาต่างๆนานาตามมานะครับวันนี้นะครับช่องของเรานะครับ Hit Team ก็พร้อมนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการทดสอบนะครับการใช้ Joomla 4 กันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยคลิปแรกของplaylist ในวันนี้ของ Joomla 4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการติดตั้ง Joomla 4 กันก่อนนะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของหลังบ้านตัว Joomla 4 กันว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างรวมถึงนะครับก็อาจจะมาทดสอบติดตั้งในเรื่องของตัวเทมเพลตของ Hit Team กันด้วยว่าสามารถจะนำมาติดตั้งแล้วก็ใช้งานเบื้องต้นได้หรือเปล่านะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปติดตามชมกันได้เลยครับผมไปดูกันเลยโอเคครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับจากที่เรารอคอยกันมานานนะครับเพราะว่าทาง joomla.org นะครับได้ปล่อยในเรื่องของตัว Joomla 4 ให้เราได้ทำการดาวน์โหลดนะครับเพื่อไปใช้งานกันได้แล้วนะตอนนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการนะครับทดสอบนะครับในการติดตั้งส่วนตัวของตัว Joomla 4 กันว่ามีขั้นตอนในการติดตั้งยังไงนะครับแล้วก็อาจจะมาเข้าไปดูในส่วนของหลังบ้านในตัว Joomla 4 ด้วยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือใจผมเองก็อยากทดสอบในเรื่องของตัวเทมเพลตของทาง Hit Team เราด้วยว่าสามารถที่จะนำมาติดตั้งในส่วนของตัว Joomla 4 เลยได้ไหมนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆมาทำการดาวน์โหลดกันที่เว็บไซต์joomla.org กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับก็มาในหน้าแรกก็คลิกที่ในส่วนของการดาวน์โหลด Joomla นะครับจากนั้นเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็น Joomla 4 แล้วนะครับให้เราคลิกทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับคลิก Joomla 4 นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการเซฟนะครับไฟล์ลงไปในโฟลเดอร์ของเพื่อนๆนะครับในที่นี้เนี่ยผมทำการเซฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆคลิกเซฟได้เลยในส่วนนี้นะครับโอเคหลังจากที่เราทำการเซฟเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรามาในโฟลเดอร์นะครับที่เราเก็บตัว Joomla 4 ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้มานะครับจากนั้นคลิกขวานะครับก็ทำการ Attach to Joomla 4 แบบนี้นะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์นะครับที่ชื่อเดียวกับตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาถ้าเราทดสอบคลิกเข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็คือไฟล์ติดตั้งของตัว Joomla เหมือนกับตัวเวอร์ชัน 3.9 นะครับตอนนี้ผมก็จะมาทดสอบทำการติดตั้งกันนะครับผมก็จะ Copy โฟลเดอร์นี้นะครับไปไว้ในเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับในคอมพิวเตอร์ของผมนะครับเราจะเข้าไปไว้ในนี้กันนะครับ htdoc นะจากนั้นเราลองวางลงไปนะครับเดี๋ยวรอ copy ไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับโอเคทีนี้เราก็ลองเปลี่ยนชื่อตัวนี้นะครับเป็น Joomla 4 ธรรมดาเลย Joomla 4แบบนี้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับเปิดเซอร์วิสนะครับในที่นี้ผมเปิดเซอร์วิสเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะลองเรียกดูกันนะครับ localhost Joomla 4นะครับ Joomla 4 แบบนี้นะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาสู่ในเรื่องของหน้าแรกของการติดตั้งตัว Joomla นะครับก็จะมีให้เราเลือกภาษาแต่ในนี้เนี่ยมันยังไม่มีภาษาไทยนะครับก็ให้เราใช้เป็น default ไปก่อนก็ได้นะครับในส่วนนี้จากนั้นเราก็ใส่นะครับในเรื่องของ site name นะครับก็คือเป็น Joomla site นะครับเราก็อาจจะใส่อะไรไปก่อนก็ได้ในส่วนนี้มันเปลี่ยนที่หลังใน back end ได้นะครับต่อไปเราก็กด next ได้เลยนะครับต่อมาก็คือให้เราใส่ชื่อของ super user นะครับในที่นี้ก็ใส่เป็น admin นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น username นะครับเราก็ใส่เป็น admin เหมือนกันก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัว password เนี่ยนะครับให้ใส่นะครับไม่ต่ำกว่า12ตัวนะครับเราก็ใส่ไปนะครับโอเคมันก็ขึ้นว่า password accept ตัวนี้นะครับมันบอกแล้วว่า12ตัวเราใส่อีเมลเข้าไปนะครับจากนั้นก็กด next นะครับ set up database นะครับต่อมานะครับก็คือถ้ามันเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเราก็ใส่เป็น localhost นะครับหรือจะเป็นออนไลน์เราก็ใส่ localhost เหมือนกันในส่วนนี้นะครับ username ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็น root นะครับแล้วก็ password นะครับเป็น password ของ root นะครับตรงนี้ก็คือใส่ชื่อ database ของเพื่อนๆนะครับที่ต้องการใช้นะครับในที่นี้ผมก็ใส่เป็นJoomla 4 แบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น SAM เนี่ยมันสามารถออโต้สร้างในเรื่องของตัว Database ให้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นออนไลน์จริงๆเนี่ยเราต้องไปสร้าง Database ก่อนนะครับโอเค Perfect ข้างหน้าเราก็ใส่เป็นตามที่เขาให้ไว้ก็ได้ครับจากนั้นเราก็กด install Joomla ได้เลยนะครับแล้วเรารอสักครู่หนึ่งนะครับสวยมากนะครับโลโก้นะครับเวลา preload เนาะโอเคเขาก็จะบอกว่าinstall นะครับ configuration แล้วนะครับจะติดตั้งเรื่องภาษาไหมเดี๋ยวเราเข้าไปติดตั้งที่หลังก็ได้ในส่วนนี้นะครับแล้วก็เราจะดูหน้าเว็บไซต์หรือว่าเราจะไปในส่วนของตัว administrator กันหรือ admin กันนะครับก็ให้เราคลิกที่ในส่วนของ admin นะครับจากนั้นนะครับก็จะมาในพาร์ทที่เป็น administrator เหมือนกับตอนที่เป็น Joomla 3.9 เลยครับดังนั้นเวลาเราเข้าหลังบ้านไม่ว่าจะเป็น 3.9 หรือว่าเวอร์ชัน4เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าได้ด้วยการกดด้วยการพิมพ์ administrator เหมือนกันนะครับหน้าจอก็มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะดูสวยงามมากขึ้นนะครับในส่วนนี้โอเคทีนี้เราก็ลองล็อกอินดู admin นะครับแล้วก็เราล็อกอินดูนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับในส่วนของหลังบ้านของตัว Joomla 4 ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากตอนที่ผมทดสอบตัวเบต้าอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าสวยงามขึ้นนะครับสวยงามดีนะครับในส่วนนี้นะครับแต่ลูกเล่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคงต้องมาทดลองกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมกด never ไปนะครับก็ในส่วนนี้ของตัว Joomla 4 เนี่ยก็จะย้ายในเรื่องของตัวเมนูไว้ทางซ้ายนะครับซึ่งเราจะสามารถเข้าไปในแต่ละส่วนผ่านทางเมนูนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะมาจากในส่วนของตัวไอคอนแต่ละอันพวกนี้ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราลองไปดูในเรื่องของ Global Configuration กันก่อนนะครับGlobal Configuration นะครับก็จะเปลี่ยนจากหลายๆส่วนมาเป็นแท็บยาวลงมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าดูง่ายขึ้นนะครับดูเป็นแบบแนวเดียวแบบนี้ก็ดูง่ายขึ้นแต่ว่าการจัดการในแต่ละส่วนเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออฟไลน์นะครับเรื่องของการเลือกตัว Editor ต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของ Metadata ก็ยังให้เรามีการใส่เหมือนเดิมอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับโอเคแล้วก็มาในเรื่อง SEO ก็มีหัวข้อที่เป็นเหมือนเดิมนะครับสามารถที่จะปรับในส่วนนี้ได้นะครับลองปรับเป็น Unicode ยอมรับนะครับเป็นหมวดดีไลท์แบบนี้เดี๋ยวเพิ่งสิถ้าปรับเลยเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยน HTML นะครับเดี๋ยวไว้ที่หลังค่อยทดสอบอีกทีนึงก็ได้นะครับในส่วนนี้โอเคถ้าลองไปแท็บอื่น System นะครับก็เหมือนกันนะครับเปลี่ยนเป็นแนวตั้งเหมือนกันหมดเลยนะครับพาร์ทต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับในส่วนนี้โอเคทีนี้เราเซฟแอนด์โค้ดไปก่อนนะครับโอเคต่อมาเราจะลองมาดูทางเมนูทางซ้ายกันนะครับคอนเทนต์เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ article นะครับ article category นะครับมีฟิลต่างๆฟิลกรุ๊ปนะครับมีเดียก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่แปลกใจก็คือมีเรื่องของไซส์โมดูลมาอยู่ในเรื่องของคอนเทนต์ด้วยนะครับก็คือไซส์โมดูลก็คือตัวโมดูลที่เราเมื่อก่อนเนี้ย 3.9 จะอยู่ในส่วนของ attention แต่ตอนนี้แยกออกมาอยู่เป็นไซส์โมดูลภายใต้เมนูของคอนเทนต์นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวโมดูลนะครับที่เราจะเข้าไปจัดการในการแสดงผลที่หน้าเว็บไซต์ในส่วนนี้นะครับเราสามารถคลิก new เดี๋ยวลองดู new ซิเป็นยังไงตัว new ของตัวโมดูลนะครับก็มีการเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับดูทันสมัยมากขึ้นแต่ว่าก็จะดูยากขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นลิสต์รายการดูง่ายๆเหมือนตอน 3.9 นะครับตอนนี้มันก็จะดูมีรายละเอียดที่บอกในส่วนของตัวโมดูลให้นะครับโอเคตัวคัสตอมนะครับก็เหมือนกันเดี๋ยวลองคลิกคัสตอมดูนะครับคัสตอมก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่ใช้ Editor ในการใส่ข้อมูลนะครับในเรื่องของตัว Editor ก็ยังใช้เป็น Default ตัวเดิมอยู่นะครับแต่ว่าที่สังเกตคือจะมีในปุ่มในเรื่องของ CMS Content ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งเราจะสามารถเรียกในเรื่องของ Article Contact Field Media นะครับเมนูเนี่ยดึงเข้ามานะครับใช้งานในตำแหน่งของ Editor นี้ได้นะครับอย่างเช่น Media เนี่ยเราสามารถคลิกนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกนะครับไฟล์หรือรูปเนี่ยมาทางนี้ได้เลยคลิกสมมติคลิกแบบนี้นะครับแล้วก็ Insert Media เข้าไปก็จะสามารถใช้งานในส่วนนี้ได้นะครับหรือนะครับถ้าต้องการออปชันเพิ่มเติมของ Editor ก็คลิกนะครับ More ในส่วนนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของตัว Field ของตัว Editor ตัว Default เนี่ยเพิ่มขึ้นมาให้นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องไปทดสอบกับว่าถ้าเกิดไปใช้ JCE ที่เป็นสำหรับ Joomla 4 เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไหมนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวต้องทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนอื่นๆเดี๋ยวเราไปลองไปดูในส่วนของหน้าบ้านกันบ้างนะครับหน้าบ้านคลิกตรงนี้นะครับหน้าบ้านนะครับโอเคนี่คือหน้าบ้านของตัวJoomla 4 นะครับแต่จากที่คนเขาบอกมานะครับว่าตัวหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับกันในส่วนนี้ดูเราลอง generate report ดูเขาบอกว่า Joomla 4 เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันก็คือมันจะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็
จะได้คะแนนค่อนข้างดีนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวเราลองเลยนะครับโอ้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทั้งที่เรายังไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรมากมายนะครับแต่ว่าด้วยคะแนนพื้นฐานก่อนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับในส่วนนี้มันเหมาะกับคนที่อยากจะลองเล่นในเรื่องของการทำ SEO นะครับในเรื่องของการวางตำแหน่งโมดูลต่างๆว่ามันจะดรอปลงไปมากน้อยแค่ไหนในส่วนนี้นะครับโอเคก็ถือว่าโอเคผมว่าโอเคเลยนะในส่วนนี้นะครับแต่ในเรื่องของตัวเมนูนะครับดูเมนูนะครับก็จะย้ายมาอยู่ด้านข้างเหมือนกันนะครับเมนูก็จะมีตัวโฮมให้เหมือนเดิมนะครับการสร้างเมนูใหม่นะครับก็จะคล้ายๆกับตัว 3.9 แหละแต่ว่าตำแหน่งการแสดงผลเนี่ยมันจะดูเต็มพื้นที่มากกว่านะครับการเลือกนะครับประเภทเมนูก็จะยังคงคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับก็ยังมีรายละเอียดเหมือนเดิมอยู่นะครับโอเคในส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของคอมโพเนนต์อันนี้ถูกลดลงมานะครับจากของ 3.9 จะมีเยอะกว่านี้นะครับตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวในส่วนนี้พูดง่ายว่าเอาที่จำเป็นก็อาจจะมีอยู่แต่จริงๆอ่ะบางอย่างเราก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนนี้แล้วนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคอมโพเนนต์พื้นฐานของตัวJoomlaแล้วกันนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ User ก็คือในการ manage นะครับการกำหนดกลุ่มนะครับ access level มี field มี user เนอะซึ่งจริงๆอ่ะพวกนี้มันก็อยู่ในเมนูเดิมของตัว user อยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถใช้งานในส่วนของ user ได้นะในตำแหน่งนี้นะครับทีนี้มาดูในตัวของ system บ้างถ้าเป็น system เนี่ยมันก็จะมีการบอกนะครับแยกเป็น section แต่ละอัน maintenance information นะครับ install extension ต่างๆ template site template นะครับแล้วก็ site template style นะครับก็คือเป็นการเข้าไปสู่ไฟล์หรือว่าการเข้าไปปรับแต่งในเรื่องของตัว option ของ template ก็เลือกจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของ administrator template ด้วยนะครับก็คือพูดง่ายว่าแยกออกมาเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเลือกในส่วนหน้าของ template แล้วนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะมาดูในส่วนเดี๋ยวเราลองดูในส่วนของ language หน่อยนะครับปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวดู language เราจะลอง install language ดูนะครับลองเสิร์ชไทยดูว่ามีหรือยังนะครับไทยเสิร์ชดูนะครับของไทยสำหรับในส่วนของตัวที่เป็นJoomla 4 ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะครับโอเคก็จะพูดง่ายว่ายังไม่รองรับในเรื่องของภาษาไทยนะครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอะไรอีกดีปลั๊กอินก็คงคล้ายๆกับตัวโมดูลนะครับก็จะเป็นลิสต์รายการปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนนี้ต่อมานะครับก็จะดูในส่วนของตัวที่เป็นอะไรอีกดีล่ะต่อมาเดี๋ยวเราลองดูในเรื่องของตัวติดตั้งบ้างดีกว่านะครับ install นะครับ install ตัว extension นะครับเราลองดูนะครับในรูปแบบการ install ก็ยังคล้ายๆกับแบบเดิมนะครับแต่ว่าก็จะเอาในเรื่องของ install for web เนี่ยไปไว้แท็บหลังสุดนะครับซึ่งจริงๆตัวนี้มันค่อนข้างช้าเวลาเราเปิดใช้งานมันจะโหลดหน้าตัว install from web ดังนั้นการไปอยู่หลังสุดแบบนี้ผมถือว่าโอเคมากนะครับในส่วนนี้เพราะหลักๆจริงๆแล้วเราจะใช้ในการใช้อัปโหลดแพ็กเกจไฟล์เป็นการติดตั้งโดยหลักอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับติดตั้งนะครับลองทดสอบตัวเทมเพลตของ HitTeam เราบ้างนะครับดูว่าสามารถติดตั้งได้ไหมนะครับโอเคเราก็จะเบ้าในส่วนนี้ไปนะครับไปที่ไฟล์นะครับไฟล์ตัวสมมุติว่าเป็นตัวนี้นะครับรักเรียนตัวนี้นะครับจากนั้นเราลอง Open ดูนะครับโอเคตอนนี้นะครับตัวเทมเพลตนะครับของรักเรียนเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้นะครับก็แสดงผลแบบง่ายๆนะครับในส่วนของตัวเทมเพลตหลังจากการติดตั้งก็จะประมาณอย่างนี้นะครับโอเคทีนี้ลองไปดูในส่วนของเทมเพลตกันบ้างนะครับSystem นะครับจากนั้นลองดูไปที่ Site Template Style นะครับก็จะมีตัวเดิมที่เป็น Default ของหน้าแรกตัวนี้นะครับกับตัวที่เป็นรักเรียนนะครับเดี๋ยวเราลอง Default เป็นตัวรักเรียนก่อนนะครับโอเคแต่ว่าตัวรักเรียนเนี่ยจริงๆต้องใส่ Serial Code ก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ Serial Code ไปก่อนนะครับแบบนี้โอเคเซฟนะครับใช้งาน Option ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลอง Refresh ดูนะครับโอเคเทมเพลตรักเรียนนะครับก็สามารถที่จะติดตั้งใช้งานในส่วนของตัวJoomla 4 ได้เดี๋ยวลองไปทดสอบสร้างตัวโมดูลสักอันนะครับไปลองสร้างโมดูลสักอันดีกว่านะครับเป็นในส่วนของตัวโมดูลนะครับไปคอนเทนต์นะครับแล้วก็ไปที่ไซต์โมดูลนะครับลองสร้างเป็นคัสตอมนะครับสักตัวหนึ่งลองทดสอบลองสักง่ายๆสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็มาอันนี้นะครับกำหนดหน้าแสดงทุกหน้าไปก่อนนะครับลองเลือก position ดูว่าจะขึ้นไหมนะครับposition นะครับอันนี้รู้สึกว่าปรับมาอยู่ด้านบนแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ position นะครับก็จะมีโชว์ของตัวที่เป็นตัว position ของ template default ของเขานะครับแล้วก็รักเรียนก็ขึ้นเหมือนกันนะครับตำแหน่งของตัวรักเรียนนะครับ
ลองเป็น Academic 1 Left ดูตัวนี้นะครับทำการเซฟดูว่าขึ้นไหมนะครับเรามาลอง refresh ดูนะครับก็มีขึ้นมาแต่รู้สึกว่ามันดูแปลกๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นคอลัมน์อย่างที่ผมคิดนะเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวนี้ไปในส่วนของที่มันเห็นสีหน่อยก็จะเป็น Academic 2 Left แบบนี้นะครับลองเซฟดูก่อนนะครับลอง refresh ดูก็คือมันก็เปลี่ยนนะครับขึ้นมาในส่วนนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าในเรื่องหัวข้อนะครับมันยังไม่ขึ้นนะครับต้องบอกอย่างว่าจริงๆแล้วผมยังไม่ได้ทำในส่วนของตัวที่เป็นเทมเพลตสำหรับ Joomla 4เลยเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเป็นของตัว Joomla 3แต่ว่าเอามาทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าเวลาเอามาติดตั้งแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ไหมเบื้องต้นเนี่ยคือใช้งานได้แต่อาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าเคยทดสอบณตอนนู้นเนี่ยโค้ดบางอย่างเราต้องเปลี่ยนมันถึงจะแสดงผลครบนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นไกด์ไลน์ให้ดูว่าจริงๆแล้วมันก็สามารถใช้งานในเรื่องของตัวเทมเพลตจากตัว Joomla 3เอามาใช้งานติดตั้งได้เหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเทมเพลตของแต่ละคนว่าเทมเพลตนั้นน่ะสามารถนำมาติดตั้งได้ไหมนะครับมีโค้ดอย่างอื่นที่มันอาจจะไม่รองรับหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทมเพลตที่เราใช้ด้วยนะครับโอเคก็เบื้องต้นนะครับสำหรับตัวJoomla 4นะครับก็คงต้องใช้เวลาในการศึกษาในการที่จะเข้าถึงแต่ละส่วนแต่ผมบอกได้เลยว่าดูจากเบื้องต้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยต่างในเรื่องของรายละเอียดสำหรับ Joomla 3.9 หรือว่า Joomla 4แต่ว่าในเรื่องของการใช้งาน attention เนี่ยมันจะต้องใช้ในเรื่องของตัวที่เป็น Joomla 4 ถึงจะดีที่สุดนะครับดังนั้นคนที่เป็นเว็บเก่านะครับเราต้องการอัปเกรดเนี่ยผมแนะนำว่าต้องใจเย็นๆนะครับอาจจะต้องทำการแบ็กอัพเว็บเดิมแล้วไปทดสอบนะครับเป็นตัวอาจจะทำในคอมพิวเตอร์เพื่อทดสอบอัปเดตก่อนนะครับอย่าทำกับงานจริงเลยเพราะว่ามันอาจจะerrorได้เพราะดูจากตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น attention เก่าแล้วมารันใน Joomla 4เนี่ยถึง Joomla จะอัปเกรดได้แต่ attention มันไม่รองรับเนี่ยเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องอาจจะต้องมีในเรื่องของerror เกิดขึ้นแน่นอนดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเราจะมาใช้ในเรื่องของการทดสอบทำเว็บใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้โดยการไปเลือก attention ที่รองรับ Joomla 4 โดยตรงก็จะสะดวกกว่านะครับแต่ถ้าสำหรับการอัปเกรดเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบอัปเกรดกับงานจริงนะครับแบ็กอัพงานจริงแล้วก็มาทำการทำเป็นตัวเดโมทดสอบในคอมพิวเตอร์ก่อนก็ลองอัปเกรดแต่ละส่วนดูในเรื่องอัปเกรดเนี่ยยังไงผมจะทำคลิปนะครับมาสอนในเรื่องของการอัปเกรด Joomla ให้อีกทีนึงแต่ว่าช่วงนี้ก็คงต้องเหอะกับการทดสอบในการใช้งานตัว Joomla 4 ก่อนแล้วกันโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราอีกแล้วถ้าใครมีปัญหาในการใช้งานก็คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบอีกทีนึงโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมแล้วขอให้มีความสุขกับการใช้ Joomla 4 นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ